โยสวัสดีครับอยู่กับผมเชเล็กวันนี้จะพามาดูค่า Element Damage กับ Element Reduction กันนะครับหลังจากที่ได้ทำคลิป P Damage M Damage เจาะเกราะเผาขนาดอะไรไปเรียบร้อยแล้วจะขาดอีก1สเตตสำคัญไปไม่ได้เลยสำหรับเกม Ragnarok ตระกูล Origin นะครับก็คือค่าการโจมตีดาเมจธาตุหรือว่าการป้องกันดาเมจธาตุนะครับสำหรับสายป้องกันนะครับการป้องกันดาเมจธาตุหาจากไหนได้บ้างนะปัจจุบันก็จะมีในส่วนของการ์ดผ้าคลุมนะครับก็ไอซิสกันชาโดว์ดัตติเนสกันลมการ์ดหนอนดินนะครับกันดินการ์ดมิสกันพิษนะครับการ์ดซอมบี้กันอันเดดการ์ดแจ็คกันไฟการ์ดมาริโอเนตกันธาตุโกดนะครับแล้วก็ในการทดสอบนี้นะครับการ์ดปลาหมึกก็จะป้องกันธาตุน้ำ 15% นะครับอีกส่วนหนึ่งของการ์ดกันธาตุก็จะมีในส่วนของการ์ดเสื้ออยู่นิดหน่อยนะครับอย่างตัวละครนี้ตอนที่ทำการทดสอบก็จะใส่เจ้าการ์ดเสื้อใบนี้เข้าไปด้วยนะครับแล้วก็เป็นการ์ดที่อเวกไว้1ดาวนะก็จะได้กันธาตุน้ำทั้งหมดเนี่ย 13% เวลาที่เรานำการ์ดมาฝังสมุดเองนะครับก็จะมีโอกาสได้ค่าป้องกันธาตุอยู่นิดหน่อยด้วยอย่างตรงนี้การ์ดคิลเลอร์แมนติสให้กันธาตุลมเนี่ย 1% นะส่วนสำหรับสายโจมตีนะครับที่จะเพิ่มดาเมจธาตุตอนนี้เท่าที่ผมรู้นะครับก็จะมีการ์ดมาริโอเนตสเฟียร์ซึ่งคุณจะได้สกิลแมกนัมเบรกมาแล้วสกิลแมกนัมเบรกจะทำให้ดาเมจธาตุไฟเนี่ยเพิ่มเติมขึ้น 20% นะครับประมาณนี้เดี๋ยวลองใช้ให้ดูหลังจากที่เราใส่การ์ดเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดสกิลให้ดูนะมาดูกันว่าตรงส่วนนี้ดาเมจธาตุมันจะขึ้นมาหรือเปล่ากดสกิลแมกนัมเบรกปั๊มไปที่หน้าสเตตดาเมจของสกิลธาตุไฟตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้น 20% ตรงตัวเลยนะแต่ว่าสกิลแมกนัมเบรกเนี่ยจะอยู่20 วิแต่ว่าทาง global cooldown ของสกิลแมกนัมเบรกเนี่ยค่อนข้างนานเลยนะครับ1 วิกว่าเลยจะกระดกลิ้นทำไมวะแล้วป้องกันธาตุมาจากไหนอีกนะครับในปัจจุบันนี้ก็จะมีในส่วนของชุดเซตของ Goblin ก็จะให้ป้องกันน้ำลมดินไฟที่ได้รับลดลงนะครับ 5% แล้วก็โล่จริงๆแล้วจะมีในส่วนของโล่วาคารี่อีกนะครับแต่ว่าอาชีพบาทกับแดนเนี่ยผมคิดว่าจะไม่ได้รับค่าป้องกันธาตุไฟกับน้ำเดี๋ยวจะลองไปดูของอาชีพอื่นนี่นะครับในส่วนของโลวาคารี่จะให้ป้องกันดาเมจธาตุน้ำ 10% ธาตุไฟอีก 10% ชาโดว์ 10% อันเดส 10% นะครับซึ่งจากที่ผมทดสอบมาเนี่ยพอได้เห็นตัวเลขแบบนี้แล้วเนี่ยคิดว่า 10% ที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างเยอะทำให้มีความหลากหลายมากกว่าอาชีพบาดแดนในการใส่การ์ดป้องกันธาตุต่างๆนะครับซึ่งชาวบาดแดนรบกวนช่วยไปกดดันเดฟให้มันปรับเอาโลวาเข้ามาใส่ให้เราหน่อยเราจะได้ถึกๆขึ้นนะครับแล้วก็ในตอนที่ผมทำการทดสอบเนี่ยผมจะใช้อาชีพวิสาสในการโจมตีแล้วก็จะใส่การ์ดปลาหมึกเข้าไปทีละใบการทดสอบนี้จะใช้เวลาไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีการทดสอบอยู่ประมาณ3 รอบเท่านั้นเองนี่แล้วก็ใส่การ์ดน้ำเข้าไปปุ๊บการป้องกันน้ำสูงสุดที่ทำได้นะครับก็จะอยู่ที่ 48% เลยเยอะมากแต่ว่าถ้าใช้แบบนี้ก็จะกันได้แค่วิสาสที่เล่น Storm Guard เท่านั้นเองแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับตัวละครที่เป็นสายดาเมจที่จะเพิ่มดาเมจธาตุก็จะมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นปลาหมึกดำตรงนี้นี่นะครับชาร์จจิ้งในแต่ละชาร์จจะเพิ่มวินดาเมจขึ้นอีก 10% เป็นระยะเวลา12 วินาทีสามารถเกิดซ้อนทับได้สูงสุด3 ชั้นแล้วก็สกิลของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ที่เป็นน้องหมึกดำเนี่ยจะเกิดขึ้นที่ตัวเราแล้วก็สัตว์เลี้ยงเลยนะครับแต่ว่าไม่มีในการทดสอบนี้ให้ดูนะมันเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าทำให้ตนเองและผู้เป็นเจ้าของได้รับชาร์จจิ้ง3 ชั้นเท่ากับ 30% เลยซึ่งค่อนข้างเยอะมากๆผู้ดาวเองก็ไวเหมือนกันนะครับที่8 วิแล้วก็ถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าเหมือนซันไนจะมีสกิลเหลือลูกธนูเนี่ยทุกครั้งที่ใช้ลูกธนูธาตุยิงเนี่ยจะทำให้ลดการป้องกันธาตุของศัตรูลงอีกนิดหน่อยด้วยไม่แน่ใจว่าจำผิดหรือเปล่าก็ใครที่เล่นนักธนูอยู่ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับณปัจจุบันนี้ก็มีแค่ 2-3 ส่วนนี้เองที่สามารถเพิ่มค่าโจมตีธาตุได้สำหรับพวกตัวละครที่เป็น DPS ทั้งหลายนะครับใครที่รู้ตรงจุดอื่นก็คอมเมนต์ไว้หน่อยนะอย่ากักนะสำหรับการทดสอบนี้นะครับที่ผมค้นพบเลยก็คือ Element Reduction เนี่ยค่าป้องกันธาตุเนี่ยสามารถลดดาเมจได้แบบแทบจะเป็น1:1เลยนะครับ1หน่วยก็แทบจะลด 1% ที่ Final Damage ซึ่งมากกว่าทาง P Damage Reduction กับ M Damage Reduction ซะอีกเนื่องด้วยตัวละครที่ทดสอบนะครับเป็นอาชีพวิสาสแล้วก็ไม่มีค่า Element Damage เลยทุกการทดสอบมันก็เลยเป็น0นะครับแต่ว่าตัวละครทางฝั่งป้องกันเนี่ยจะมีค่าเบสอยู่5เนื่องจากใส่ชุด Goblin นะครับก็เลยจะประมาณ5นะ
แล้วอันนี้ก็เพิ่มการ์ด1ใบเพิ่มการ์ด2ใบแล้วก็เพิ่มการ์ดเสื้อนะครับตามลำดับตัวเซตติ้งเนี่ยความแตกต่างของดาเมจธาตุอยู่ที่ 5% ดาเมจที่ทำได้ 44,350 นะครับเป็นค่าเฉลี่ยนะเซตติ้งไว้ที่ 0% พอผมใส่การ์ดปลาหมึกเข้าไปในผ้าคลุมเนี่ยความต่างอยู่ที่ 20% ก็คือเพิ่มมา 15% ใช่ไหมดาเมจที่หายไปเหลือ 37,600 นะครับลดไป 15% เลยนะตรงนี้เยอะมากพอใส่เข้ามาอีกใบหนึ่งปุ๊บเป็น35เปอร์ดาเมจเหลือ 37,000 จากสกิลสตอร์มกัตนะฮะ 37,000 หายไปแบบโคตรเยอะคิดเป็นประมาณ 30% นะครับใส่เข้ามาอีก 13% จากการ์ดเสื้อติดลบอยู่ 48% ดาเมจเหลือ 24,900 หายไป 43.86% โดยประมาณเยอะมากจริงๆสำหรับดาเมจธาตุสำหรับตอนนี้ใครที่สามารถถือโล่ได้เนี่ยผมแนะนำว่าสามารถใส่โล่วาแล้วก็อาจจะติดการ์ดปลาหมึกน้ำไว้สักใบหนึ่งเพื่อทำให้ป้องกันธาตุของเราเนี่ยอยู่ที่แถว 25% นะครับก็จะสามารถช่วยให้ยืนได้ดีขึ้นนะผมว่าในกิลลีกอะไรพวกนี้ที่ต้องเจออาชีพอย่างวิสาทที่ใช้สตอร์มการ์ดเป็นหลักเพราะว่าสกิลเมเทโอเนี่ยกว่าที่ดาเมจมันจะขึ้นเต็มเนี่ยมันต้องโดนครบเมเทโอทั้ง10ลูกซึ่งไม่มีใครบ้ายืนอยู่แล้วแหละใช่ไหมครับสูตรก็คิดง่ายๆตรงตัวเลยนะครับ Element Damage ลบ Element Reduction ตัวอย่างนะครับก็สูตรลบ35เพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งโจมตีเนี่ยยังไม่มีทางที่จะเพิ่มค่าดาเมจธาตุได้มากมายขนาดนั้นนะในปัจจุบันยังค่อนข้างจำกัดก็ตามนี้เปรียบเทียบระหว่าง P damage กับพวกกันธาตุเนี่ย P damage 1% ของ P damage เนี่ยจะให้ดาเมจประมาณ 0.5 M damage ที่ 1% นะครับจะให้ดาเมจประมาณ 0.72 แต่ทางฝั่ง P damage เนี่ยจะมีแคปอยู่ประมาณ 25% จากการทดสอบที่เคยทดสอบไปนะครับถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะทำการทดสอบเพิ่มเติมดูก็ได้ว่าจริงๆแล้วแก็บตรงนี้มันมีจริงหรือเปล่าแต่ให้ยึดไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับส่วนดาเมจธาตุความแตกต่างของ 1% เท่ากับดาเมจตรงๆเลย 1% ซึ่งเยอะกว่า2ค่าบนนี้อีกนะฮะแต่ว่ามันหายากแค่นั้นเองตอนนี้ถ้ารู้ว่าเราจะโดนธาตุไหนเนี่ยแล้วเราไปเพิ่มป้องกันธาตุนั้นเนี่ยน่าจะช่วยให้คุณได้ยืนได้ดีขึ้นนะครับใน PVP แต่ว่ามันค่อนข้างจะต้องเดาใจในระดับหนึ่งใช่ไหมเวลาที่เราเล่น PVP ก็เลยค่อนข้างยากนะครับเดี๋ยวผมจะโชว์เซตที่ผมใช้แล้วกันให้ดูว่าผมตอนนี้จัดเซตประมาณไหนนะครับสำหรับพวกค่าป้องกันธาตุตอนนี้ถ้าเรายังหาเพิ่มค่า P damage M damage reduction ได้ไม่เยอะขนาดนั้นเนี่ยก็ไปหาพวกกันธาตุเผาขนาดตอนนี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากว่านะครับเพราะว่าพีระมิดยังดันยากอยู่นะปัจจุบันส่วนเซตติ้งที่ผมใช้ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับจะมีใส่การ์ดหัวเพื่อป้องกันดินนะครับกายภาพที่พยายามที่จะหลีกเลี่ยงการ์ดออกเบบี้ด้วยการเคลือบธาตุดินมาก็จะโดนการ์ดหัวไกเอิร์ธไปประมาณนี้การ์ดเสื้อถ้าผมไม่ใส่เจ้าม้าน้ำก็จะใส่เป็นการ์ดพิษเพื่อป้องกันแอดก็คือแอดที่เคลือบพิษมาก็จะโดนลบ75จากการที่ตีผมแล้วสมมติถ้าเขาหนีไปเคลือบดินเขาก็จะโดนไกเอิร์ธที่เป็นดาเมจกันธาตุดินนะครับแล้วถ้าเขาจะไม่เคลือบเลยเขาก็จะโดนออกเบบี้แต่ถ้าเขาเคลือบไฟมาเขาก็จะตีคนอื่นที่ใช้โล่วาเคลี่เนี่ยเบาลงอีกทางเลือกนึงนะครับก็คือต้องไปใช้ธาตุลมแล้วก็ใช้สัตว์เลี้ยงอบิทวิชเพื่อที่จะได้ดาเมจธาตุลมเนี่ยเพิ่มขึ้น 30% ตลอดเวลาแล้วก็เน้นชุบสัตว์เอาบ่อยๆถ้าจะให้เลือกมาใส่การ์ดมารินสเฟียร์เพื่อที่จะเอาดาเมจธาตุไฟ 20% โดยที่ต้องแลกกับการแคสสกิลกับ Global Cooldown ตลอดเวลาเนี่ยเพราะว่าการลงทุนกับสัตว์เลี้ยงยังเป็นอะไรที่คุ้มค่ากว่าเพราะว่าอย่างน้อยธาตุลมเนี่ยยังหายากกว่าการป้องกันธาตุไฟกับธาตุน้ำซึ่ง2ค่านี้สามารถตัดการเคลือบของพวกตัวกายภาพไปได้เลยสำหรับผมกันธาตุเซตป้องกันธาตุสำหรับตัวละครปัจจุบันของผมนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้กันธาตุลม 6% กันธาตุดิน 16% กันธาตุไฟ 6% นะครับกันธาตุน้ำ 5% กันสกิลไร้ธาตุ 37% ก็ตัวละครนี้จะหนักไปทางการพาราดินเสียมากกว่ากับการแอดถ้าสมมุติผมโดนคนที่ใช้แมกนัมเบรกตีหรือว่าใช้ปลาหมึกดำตีเนี่ยก็จะแรงมากๆเลยนะฮะเนื่องด้วยสกิลธาตุลมกับสกิลธาตุไฟเนี่ยไม่มีเลยแต่ถ้าอยากง่ายกว่านั้นทุกคนก็แต่ถ้าทุกคนนะครับไม่อยากจะคิดนะครับว่ากูจะกันอะไรดีวะก็สามารถซื้อแองเจลิงแท้มาใส่ได้นะครับหรือว่าถ้าคิดว่าตัวเองมีจังหวะในการรอดชีวิตมากพอก็
การใส่ Angeling ปลอมผมว่าก็น่าจะไม่แย่นะครับเพราะว่ามันจะบาลานซ์ของพวกป้องกันธาตุไปได้ระดับหนึ่งแต่ว่าจะมีคูลดาวน์อยู่ที่22 วิสำหรับตัวละครซัพพอร์ตก็น่าจะพอไหวนะเดี๋ยวผมจะลองแลกมาแล้วลองเอาไปใช้ใน PVP ให้ดูแล้วกันว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงบ้างก็คลิปนี้ประมาณนี้นะครับสรุปสั้นๆจบคลิปก็คือค่าป้องกันธาตุสำคัญมากๆนะครับแล้วก็ค่าดาเมจธาตุเองก็สำคัญมากๆแต่ในตอนนี้การเพิ่มขึ้นของค่านูทรัลดาเมจเนี่ยยังไม่ค่อยมีก็เหลืออาชีพไหนที่มีการเพิ่มขึ้นของสกิลดาเมจธาตุอย่างถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีพ่อค้าที่เพิ่มดาเมจธาตุไฟก็อาจจะเอาไปคอมโบกับการ์ดแมกนัมเบรกก็ได้ก็น่าจะได้ดาเมจที่ค่อนข้างน่าพอใจมากขึ้นสำหรับพ่อค้านะครับส่วนจะไปโดนการ์ดแจ็คหรือว่าการ์ดพาสนาป้องกันไหมอันนี้ก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีใครใส่การ์ดเสื้อธาตุนะครับณปัจจุบันถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์อะไรก็ได้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ